คุณคิดว่าคุณสามารถเอาตัวรอดเมื่อตกน้ำได้หรือไม่ ถ้าถูกทำแบบนี้ ลองเดาโจทย์ว่าเขาอยากจะท้าอะไรครับ โดนมัดแล้วโดนลงน้ำก่อนทำจริง แต่ความยากของเรื่องราวเนี่ยครับไม่ได้ท้าที่นี่ไปท้องทะเลนะครับ ว้ายทะเลเลยเหรอ สิ่งที่เขาบอกกับทีมงานคือเขาบอกว่าเขาอยากอยู่ในน้ำเนี่ย3 ชั่วโมงท่านผู้การครับ นี่คือภารกิจที่ทดสอบเทคนิคการมัดเงื่อนมัดปมมัดเชือก เรามีเสาอยู่2 เสาครับ ครับ เราใช้โบ้มัดที่จุดตรงขอบสีแดงนี่นะครับ ตรงแถบสีแดงนี้จากซ้ายไปขวาเหมือนตากผ้าครับ เมื่อมัดเสร็จแล้วจะต้องตึงสุดๆ แล้วไม่เลื่อนนะครับ เพราะว่าเราจะใช้ดัมเบลน้ำหนัก 5 กิโลกรัมไปแขวนที่เชือก ถ้าเขาแข็งแรงมากพอเนี่ยน้ำหนักของดัมเบลจะต้องไม่โดนลูกโป่ง เพราะถ้าโดนลูกโป่งสัมผัสกันลูกโป่งจะแตก โจทย์นี้มันยากขนาดไหน ผมจะเชิญผู้เชี่ยวชาญ2 ท่านมาสาธิตครับ ครับ เรียนเชิญคุณศักดิ์สิทธิ์กับคุณเกียรติศักดิ์ครับ อ๋อผู้เชี่ยวชาญเลยใช่ไหม ผู้เชี่ยวชาญด้านนี้เลยฮะ โอ้คุณไม่รู้ประวัติผมซะแล้ว ประวัติพี่คืออะไรครับ ผมนี่คืออันดับหนึ่งของลูกเสือสำรองเลยนะฮะ ผมถึงเรียนเชิญพี่ไงครับ ไม่เคยขึ้นเป็น นี่ผมเชื่อเลยนะว่า ไม่เคย พี่หอยจะ สำรอง มัด อ ได้ ย่างเดียว พี่ซุปครับ ครับ ขนาดถุงแกงผมยังมัดไม่เป็นเลยครับ อันนี้คือพูดตลก พูดจริง ดูเช้าเศร้ามัดถุงแกงยังไม่ได้เล แล้ว ย แกะได้ไหม แกะได้ครับ แกะก็คือ ใช้ฟันแกะ แกะก็คือ ใช้ฟันกัดเลย เอาซ่อมจิ้มแล้วฉีกเลย นั่นเป็นโอกาสดีจะได้เรียนรู้งานจากพี่หอย พี่หอยครับ ฝากดูแลน้องหน่อย สบาย ไปทีละข้างหรือยังไงดีครับ ทีละข้างเลย ที ฮะ ละข้างครับ เชิญครับคุณโตครับ ไปครับ ช่วยกันครับ ผมเชื่อว่าพี่หอยทำได้ครับ พี่หอยเขาโอ้โหชำนาญทุ พี่ กอย่าง หอยเก่ง พี่อยากให้โตช่วยอะไรบอกได้นะพี่ โตอยู่ห่างๆพี่ โอ้ มาอยู่ใกล้ๆมาดู สายเก่ง มา แล้ว ดูงาน ผมเรียนนะ ผมได้เข็ม เข็มอะไรครับพี่ เข็มลูกเสือนะฮะโดดหอ อ๋อ ลูกเสือมีโดดหอด้วยเหรอครับ นี่ ผมนึกว่าเป็นรอดอ ผมไปโดดที่ฝรั่งเศสด้วยเป็นหอไอเฟล โอ้แล้วครับ พี่ไปฝรั่งเศสพี่เจอใครไหม เจอละมีอยู่2 คนวิ่ง อ๋อ น่ารักกันอยู่2 คนแล้ววิ่งแบบหนังอินเดียเลยอ่ะ ผมบอกเลย ตามโซเชียลนี่ เอ้ย ตามโซเชียล ผมติดโซเชียลอยู่แล้ว อุ้ยเขามัดแน่นมากโตลองทดสอบหน่อยว่าตึงพอไหมตรงช่วยทดสอบหน่อย ระวังนิ้วนะฮะ เพราะว่ามันอาจจะดีดได้ โอ้โห นี่มัดโอ้ยแน่นมาก นี่แน่นมาก อันนี้พี่ ครับ พี่หอยมัดเผื่อแกะด้วยไหมครับเนี่ย ยังแกะได้ไหมพี่ ใช้วิธีการแกะถุงแกงได้ อ๋อโอเคใช้ซ่อม ใช้ซ่อมจิ้มเลย อ่า เออ ตัดอย่างเดียว คุณ เชิ ดู ญครับ คุณดู นี่ไม่มีเลื่อนอยู่แล้ว ถึงมาก เพราะว่าซ้ายทับขวา ขวาทับซ้ายไปเรื่ ทั้งสอง อย ท่านครับไปกลับครับ ครับ ๆดีมาก โต แหมจะบอกว่าให้โตมาช่วยพอโตพูดว่ามัดถุงแกงมัดไม่ได้ พี่ก็อ่อนใจเลย อ่อนใจเลย แสดงว่าโตจะเป็นสายอื่น ตึงได้นะครับ ตึงได้ อะไรนะ ดึงให้ตึงได้ อะไรนะ หูพี่อะมีปัญหาหูตึง หูตึง นี่ คุณดูนี่นะป๊าบคุณบะตรงนี้ ครับ คุณนี่ฮะ บ้าตรงนี้ แล้วคุณก็ต้องซ้ายทับขวา อ๋อ ขวาทั นี่ บ อ๋อ ซ้าย เฮ้ยนี่เขารู้จริงหุ้ยดูสิ นี่แบบอย่างกับสายกีตาร์เลยอะโต ครับ แมว มันใส่กีตาร์เลยอะ นี่พอปุ๊บมันไม่ตึง คุณดึงตรงนี้ เฮ้ย ให้มันตึง พี่หอยสุดยอดมากเลยครับ ผมบอกแล้วผมได้ส่วนลูกเสืออ่านนี่ แล้วไงต่อครับ นี่ แล้วก็ ตึง ทับ มาก อีก คุณพยายามทำให้ตรงเนี้ยมันทำให้เฮ้ยนี่ตึงมากนะ ตึงครับตึง นี่ตึงมากอะ ดึงไปโตนี่ เดี๋ยวนี้ก็ช่วยกัน 2 คนนะครับ อ่า สมัครสมานสามัคคีมาก กลับนี่เห็นนะจบ โอ้โห แกปู อุ๊ยตึงมาก ตึงครับตึง นี่ตึงมากนี่ตึงมาก ทีไม่ตึงดึงไปข้างหลังดึงไปข้างหลังเผื่อแกะด้วยโอ้โหมีพี่เผื่อ ทีม แกะ งานกระซิบว่าพี่เผื่อแก่ด้วยนะอ่ะ เห็นไหม ต้องมัดแล้วครับต้องมัดแล้ว เฮ้ยอันนี้ต้องมัดหน่อยพี่ หนักเลย ได้ครับได้ นี่ตึงมากนะ ตึงมากนะ ได้นะ โอเคครับ แล้วมัดยังไงครับ เนี่ย มัดยังไงครับ ขวาทับซ้ายใช้ทับขวาแล้ว มัดจบพี่มัดจบ มัดจบ อ่ะ มัดจบ มัดจบไม่ต้องมัดอะไรมากเพราะมันตึงอยู่แล้ว พี่ตอนนี้ทีมงานกำลังกลุ้มใจอยู่ว่า อ่า สิ่งที่เราให้กรรมการมาทำให้ดูเนี่ย ครับ เพื่อให้เห็นว่า อืม โจทย์เนี่ยมันยากนะ คนมีความรู้ลูกเสือมาเนี่ยก็ใช่ว่าจะทำได้ ครับ แต่ทีมงานกำลังน่าเครียดเลยว่า ครับ สิ่งที่พี่ทำเนี่ยมันอาจจะดีจนลูกโป่งไม่แตก เอ้า เยี่ยมแน่นครับแน่น นั่นมาก สบายเลยครับแบบนี้ ผ่านฉลุย
ผ่านฉุดนี่คือ พี่กัน ลู นะ ก ครับ โป่งไม่แตก เชือกนี้ตึงพอจะรับแรงของดัมเบลได้หรือไม่เชิญครับ อ้าว ปะกลับ ทำไมอย่างนั้นอ่ะ คือไม่ใช่ว่าเชือกไม่ตึงนะครับ ก็ตึงอยู่ เชือกตึงมากเลยนะครับ แต่ว่าน้ำหนักดัมเบลเนี่ย น้ำ มัน ห ห นั นั ก ก มาก มันเย มาก อะอะ น้ำหนักมากนะครับ โจทย์นี้พี่หอยและโตก็เก่งมาก แต่ว่าดัมเบล ครับ เดี๋ยวหนักครับ หนักกว่าครับ ขอบคุณนะ โจทย์เดียวกันครับท้าทายโบครับ ตรงนี้นะครับ ถ้าหากว่าเราดูไปแล้วเนี่ยพิจารณาแล้วมันเป็นเสากลม ครับ อาจจะลื่น ครับ นะครับ การทางแองเกิลหรือว่าจุดยึดเนี่ยมันมี108วิธี ถ้าเป็นโบก็จะทำเงื่อนตะกรุดเบ็ด เงื่อนตะกรุดเบ็ด ใช่ครับ อ่า ตะกรุดเบ็ดลักษณะนี้เราก็คล้องเลยเพราะว่าคล้องได้ไงครับ ครับ แล้ว ง่ายจัง เราก็ดึงแค่นี้พอ อ่า จริงๆแค่นี้ก็อยู่แล้วครับตะกรุดเบ็ดเฮ้ยอยู่แล้ว เอาอยู่แล้วนะ ใช่ครับแต่ถ้าเพื่อความมั่นใจ ครับ ก็เราขอเชือกนิดนึงตะกรุดเบ็ดนี่ผูกแน่น แต่ข้อเสียคือเวลาเราแก้ มันก็จะแก้ปกติ มันจะกระตุกทีเดียวไม่หลุด อ๋อ มันก็อยู่ที่คนว่าเราจะพิจารณายังไง ครับ นะครับแต่โบขอเป็นเงื่อนนี้นะครับ ครับ โอ้โหตะกรุดเบ็ดง่ายขนาดนั้นเลยเหรอ คุณใช้เวลาแค่นี้เลยเหรอครับ ตรงนี้ โบว่าแป๊บเดียวนี่เสร็จแล้วเหรอ เสร็จแล้วครับ อ๋อโอเคค โอ รับ เคครับอันนี้เราจะคล้อง ครั ธ บ รรมดา ครับ แต่ก่อนคล้องนะครับ เราจะต้องมาตรงเชือกก่อน เพราะว่าเราจะดึงให้ตึง ครับ วิธีการทำครับพี่ซุป ครับ มันมี108วิธี อ่า วิธีที่หนึ่ง ครับ นะครับทำแค่นี้ เราต้องการห่วงตรงนี้ เพื่อ ก็เราจะได้เอาเชือกมาสอ เอา ด มา เข้า คล้อง ใช่ครับเราจะตรงเชือก แล้วมัดตรงนั้น ใช่ครับ ทีนี้ อ๋อ ทำแบบนี้ทำไมต้องทำแบบนี้ ครับ วิธีที่หนึ่ง ครับ ดึงหายไหม หายครับ มันแก้ง่าย เวลาเอาออกก็ง่าย ใช่ครับอันนี้วิธีที่107 ครับ ม้วนแค่นี้เลยครับม้วนแค่นี้ ครับ ม้วนแบบนี้ ครับ แล้วก็เอาเชือกมาใส่ตรงนี้ อ่า แค่นี้ได้ห่วงไหมครับ ได้ห่วงแล้วครับ เวลาดึง ก็ออกง่าย ก็ออกง่าย ออกง่ายครับ ทีนี้วิธีที่ 108 108วิธี ครับ สุดท้ายแล้ว ครับ นะครับ เราก็จะทำลักษณะนี้นะ ครับ เรามาม้วนนะครับ1รอบ ครับ นะครับ2รอบ ครับ เอา2รอบก็น่าจะเพียงพอแล้ว ครับผม นะครับโอเค เราได้ห่วงไหมครับพี่ซุปครับ นี่ได้ห่วงแล้วครับอยู่ตรงนี้ครับ ได้ห่วง อยู่ สองห่วงเลยนะครับ สองห่วงครับ เอาห่วงเดียวก็ได้ ครับ ทีนี้เชือกอ้อมมา หลังจากนั้นเราเอาปลายด้านนี้มาสอดเข้า ครับ นะครับแล้วเราก็ดึงลักษณะนี้นะครับ ทีนี้ก็จะเป็นการดึงให้ตึงแล้ว อ่า โอเคนะ ขออนุญาตนะครับ เดี๋ยวผมขออนุญาตใช้พื้นที่นิดนึง ครับ ผมจะดึงให้เชือกเขาตึง อ่า นะครับโบขออนุญาตดึงก่อนนะครับ ครับ อ่า โอ้นี่เขาดึงตึงมากครับ นี่เสามัน ครับ ครับครับครับ โอเคครับ เอาตึงกว่านี้ไหมครับ เสา เสา ถ้าตึงกว่านี้ผมต้องให้ทีมงานมาช่วยครับ ครับให้ขอทีมงานมายืนตรงนี้หน่อยไหม ขอ ได้ ทีม ไหม งานขอทีมงานเพิ่มทีมงานเพิ่มมา พอดีว่าผมกลัวลูกโป่งจะแตก ฝั่ ครั ง บ ละคนฝั่งละคนครับมาครับ ดูง่าย เหยียบให้หน่อยครับ พี่หอยอนุญาตนะพี่นะ ผมมีคนขนาดนี้เมื่อกี้ผมก็ตึง โอ้ เป็นที่ โอ ค เคน นะครับ เป็นที่คนนะครับ ครับผิดที่ ดึง คน เลยนะครับ แต่คนไม่ยอมรับอะไรอยู่แล้วเออ โอเค โอ้พี่หอยเขาตึงมากอะคือของพี่ตึงแต่ของเขาตึง ของ ตึง ผม ตึ ยัง ง มี มากครับ ลูกหย่อนอยู่ ตึงมากเลยครับ เนี่ยครับ ตรงนี้เราก็มัดเป็นเงื่อนอะไรก็ได้นะครับ ครับ แล้วแต่เราชอบเลยครับ แล้วที่พี่หอยสอนเรามัดเมื่อสักครู่เนี่ยเกิดประโยชน์กับโบ้ไหมเอาไปใช้อะไรได้ไหม ก็ พี่เข้าใจแล้วอ่ะ แต่ ไปต่อเลย เป็นการไม่ตอบแทน แค่นี้ครับ เฮ้ย เสร็จแล้วครับ ผมอยากให้พี่หอยมาลองดึงอีก ไปดูง่าย ลองเทียบความตึงกับเราเนี่ยคือของพี่อะตึงแล้วนะ คือจริงๆแล้วดึงได้อีกครับพี่ซุปครับ เออ เราดึงให้ตึงอีกแต่เนี่ยมัน ใช่ใช่ ก ใช่ ระดกขึ้นมาแล้ว คือเนื่องจากว่าฐานเราไม่แข็งแรง ครับ เฮ้ยตึงจริง ตึงมาก ตึงจริง ตึงไหมครับ แต่มิคือคุณใช้ประโยชน์ในการขวาทับซ้ายทับขวาของผมนะมิคือคุณใช้นะ ตรงนี้ใช่ไหมครับ ตรงเนี้ยอันนี้คุณทำคล้ายผมมาก คือเราเรียนแบบเขา เรียนแบบเขา เราเรียนแบบ ครั เขา บ ปรมาจารย์แล้ว ให้เขาได้ภูมิใจ ครับ ครับ และนี่คือขั้นตอนทดสอบครับ ทีมงานนำน้ำหนัก 5 กิโล จริงเหรอ ดัมเบลตัวเดิมนะครับ มาทดสอบครับ ดูเลยเหรอถามจริง เมื่อปล่อยมือเชือกเส้นนี้จะตึงมากพอในการรั้งไม่ให้ดัมเบลโดนลูกโป่งได้หรือไม่ พี่ขุนปล่อยครับ โอ้โห โอ้โห โอ้ย ห่างเยอะครับห่างเยอะครับ ครับ โอ้ย ห่างเยอะครับ ชัดเจนมากครับ โบมัดได้ตึงและแน่นหนามากครับ สุดยอดฮะ ผมว่าคนทั่วไปมัดที่ตรงนี้อยู่ก็ยากแล้วครับ เพราะว่า ครับ มันเป็นทรงกลมนะครับ ไม่รู้เลยว่าจะทำยังไงไม่ให้ล่วงอ่ะ นี่คือทักษะที่ดีมากนำมาใช้ประโยชน์มากมายในการมัดของนะครับ ครับ ขอบคุณมากครับโบครับ โจทย์ที่ผ่านครับ ครับ ทีมงานครับเชิญครับ ภารกิจต่อไปครับ ภารกิจเกี่ยวกับน้ำครับ เวลาจมน้ำทำอย่างไร
ช่วยคนจมน้ำทำอย่างไร เดี๋ยวโบจะบอกเราครับ ครับ โบครับเวลาถ้าสมมุติว่าเราเจอคนจมน้ำ ครับ เราควรจะทำยังไงครับ ก็มันมี 2 กรณีนะครับ กรณีที่ 1 คือเราว่ายน้ำไม่เป็น ตัวเราว่ายน้ำไม่เป็น ทำยังไง ครับ ตะโกนโยนยื่น อันนี้เป็นหลักสากลเลยนะครับ ตะโกนโยนยื่น ครับ ตะโกนคือ ตะโกนคือช่วยด้วยครับช่วยด้วยมีคนจมน้ำ คือเพราะเราว่ายน้ำไม่เป็น ใช่ครับ ถ้าเราว่ายไม่เป็นเราโดดลงไปเราจมคู่เลย ใช่ครับ ตะโกนเพื่ออะไรครับ ตะโกนเพื่อหาความช่วยเหลือนะครับ อ่า ตะโกนเพื่อบอกว่ามีคนจะจมน้ำ อ่า แล้วเราก็อย่าลืมโทร 1669 ให้มีคนมาเตรียมช่วยเลย อาเครื่อง AED มาด้วย เตรียมเลย ใช่ครับ เพราะว่าเวลาขึ้นมาไม่รู้อยู่ในสภาพไหน ใช่ครับ ตะโกนไปด้วยให้คนอยู่ใกล้ๆมา ครับ ช่วย ต่อไปโยน โยนครับ โยนนี่เราก็สามารถโยนอะไรก็ได้ครับ ที่มันลอยน้ำ อ่า ไม่ว่าจะเป็นขวดน้ ขวด ำนะครับ น้ำ ไม่ว่าจะเป็นลูกบอลคือตามภูมิประเทศตรงนั้นมันมีอะไรให้เราหยิบจับได้บ้าง โฟม ครับ อาจจะมีอะไรที่มันลอยน้ำได้โยนไปก่อน แต่ถ้าเป็นขวดน้ำมันก็จะมีเทคนิคตามมาอีกนะ ครับ ถ้าหากว่าเราโยนขวดน้ำเปล่าๆครับพี่โตมันจะโยนไปไกลไหม ไม่ไกล ฉะนั้นแล้วก็อาจจะต้องเอาน้ำใส่นิดนึง อ่า เพื่อให้มีน้ำหนักแล้วก็โยนไป ครับ ใช่ไหมครับ อันนี้คือโยน มันเคยมีการทดสอบไหมครับว่าถ้าจะช่วยเด็กนะ ถ้าเป็นเด็กนะครับ ขวดน้ำสักกี่ขวดพอจะพยุงตัวได้ ขวดน้ำขวดใหญ่อะนะครับ อ่า ก็ขวดถึง 2 ขวดก็พอแล้วค ก็ รับ พอไหวนะ อยู่ที่ว่าเขามีสติมากน้อยแค่ไหน สำคัญมากคือทำยังไงให้เขายังมีสติอยู่ ครับต่อไปก็คือตะโกนโยนยื่น ยื่นคือ ยื่นนี่คืออาจจะเป็นไม้พายเป็นอะไรก็ได้ที่สามารถยื่นได้ อาจจะเป็นกางเกงพี่ซุปก็ได้ เราผูกเลย เรามาผูกแล้วก็ยื่น โย ให้ นลงไปเพื่อยื่นเพราะว่า ครับ ถ้าเรายื่นให้เขาเนี่ยเรายังไม่ได้อยู่ในน้ำ ใช่ครับ เราก็สามารถ อยู่บนบก ที่จะควบคุมตรงนี้ได้ ใช่ ทีนี้ถ้าเราว่ายน้ำเป็นหลายคนบอกเฮ้ยเราว่ายแข็ง เรามั่นใจว่าเราว่ายเป็นอยากลงไปช่วย ผมอยากจำลองสถานการณ์ ครับ มีคนจะจมน้ำแล้วมีคนว่ายน้ำเป็น เมื่อเกิดในสถานการณ์นี้จะเกิดอะไรขึ้นนะครับทีมงานครับพี่ซุปขอชมภาพครับ เหตุการณ์แรกครับสระว่ายน้ำโรงเรียนชุมพลฐานเรืออำเภอสัตหีบจังหวัดชลบุรีนะครับขอบพระคุณมากนะครับสำหรับการเอื้อเฟื้อสถานที่ในการถ่ายทำครับขอบพระคุณมากๆครับ นี่คือการสาธิตการช่วยคนจมน้ำแบบผิดวิธีครับ มีคนกำลังจมน้ำครับสมมุติว่าเป็นคุณเอครับ เหตุการณ์วิกฤตครับ เห็นคนกำลังจะจมน้ำครับ เราอยากช่วยครับ ไปแล้วครับ ผู้ช่วยเหลือครับตรงไปหาเขาเลยครับ ด้วยเจตนาที่อยากจะช่วยให้เขาปลอดภัยครับ พอไปถึงครับ คนจมน้ำมักจะเป็นแบบนี้นะครับในหลายๆสถานการณ์ครับ คือเขาก็คืออยากจะใช้ตัวเรานะครับในการทำให้เขายังลอยน้ำอยู่ได้ครับ นี่เขาไม่ได้ตั้งใจ แต่มันเกิดขึ้นเสมอ นี่ผมโดนทีมหัวด้วยนะครับเนี่ย ไม่รู้ทีมงานกดผมหรือเปล่านะ อาจจะมีส่วนตัวอาจจะมีส่วนตัว นี่คือเหตุการณ์ที่เคยเกิดขึ้น คือผู้ที่ประสบภัยก็ไม่ได้ตั้งใจ แต่ว่าความตกใจอะออกซิเจนจะหมดแล้วอะเขาอยากจะเฮือกหนึ่งขึ้นมาเพื่อสูดอากาศเขาก็เจอเราเขาก็กดเราเพื่อ ใช่ครับ จะได้หาย มัน ใจ คือเขาเรียกว่าสัญชาตญาณการเอาตัวรอดของมนุษย์เรา ครับ นะครับไม่ว่าใครก็แล้วแต่เรากดหมด เพราะว่าตอนนั้นเราไม่มีสติแล้วไงครับ นี่คือตัวอย่างสมมุติสถานการณ์ในเหตุการณ์ที่ไม่ควรกระทำนะครับ ครับ ไปดูกันว่าวิธีการที่ถูกต้องเป็นอย่างไรครับทีมงานครับมาครับ มีคนจมน้ำครับ วิธีการช่วยแบบถูกวิธีต้องเป็นอย่างไรครับ ช่วยด้วยครับช่วยด้วยมีคนจมน้ำช่วยด้วยครับพี่แสดงโทร1669เลยนะครับคนใจเย็นพี่ครับอยู่แล้วเฉยนิ่งๆกำลังจะไปช่วย อ๋อ โทรก่อนเลย นี่ท่าว่ายไปก็จะเป็นท่าฟรีสไตล์คอตั้ง ทำไมต้องขอตั้งเพื่ออะไรครับ เราจะได้มองเห็นผู้ประสบเหตุครับ อ๋อครับ ฟรีสไตล์คอตั้ง แล้วยังไงต่อครับ ทีนี้เราจะไม่เข้าไปเลย ครับ แล้วเราเข้าไปเลยเราจะโดนกอดรัด ครับ เราอาจจะเข้าด้านข้างหรือด้านหลัง เพราะว่าคนที่ว่ายน้ำไม่เป็นเนี่ยเขาจะหันตามเราไปได้ นะครับ นี่คุณประคองหลังนี่ ประคองจับหัวครับ คือมันมีหลายท่าครับ อย่างท่าเนี้ยถ้าหากว่าผู้ประสบเหตุดิ้น ครับ เราจะใช้ท่านี้นะครับ ถ้าไม่ดิ้นก็จะมีอีกท่าหนึ่งนะ นี่ ครับ นี่คุณพูดอะไรกับเขาไหม ก็บอกว่าใจเย็นครับพี่มีสติเงยหน้าขึ้น หายใจเข้าเอาเท้าลาน้ำไว้ อ๋อ แล้วก็แนะนำเขา ออกขึ้นด้านหลังนี่ดีกว่านะ ด้านหลังดีกว่า จากข้อมูลที่โบมีนะถ้าว่ายน้ำไม่เป็นเนี่ยเขาสามารถพยุงตัวเหนือน้ำได้นานแค่ไหนครับ ประมาณจากที่ผมได้ไปศึกษานะไปดูคลิปอะไรศึกษามาเนี่ยแล้วแต่สรีระร่างกายคนบางคนแข็งแรง ก็อาจจะประมาณ 15 วิ 30 วิโดยประมาณนี้ โอ้ ในตอนนั้นแหละครับพี่ซุป เออ ที่เรายังพอมีแรงอยู่นะครับ ครับ คุณบุตรโพเนี่ยรีบหายใจอากาศเข้าปอด ครับ กั้นไว้สักหน่อย เพราะว่าปอดเราเหมือนเป็นลูกโป่งนะครับ เออ เราเอาอากาศเข้าปอดไปไว้อะแต่เราอยู่เฉยๆมันก็ไม่จมแล้วน้ำอะ ดูเหมือนว่าสติสำคัญที่สุด สำคัญมาก จริง ๆ ควรจะมีการอบรมนะ ทั้งสองฝ่ายเลย เฮ้ยอันนี้ดีนะ อันนี้ดีนะ ควรจะมีการอบรมทั้งสองฝ่ายเลยท่านผู้การครับนี่คือข้อมูลเบื้องต้นในการช่วยผู้ที่ประสบภัยจมน้ำจากโบครับ
ไปต่อในขั้นที่ยากขึ้นครับ ผู้ชายคนนี้เคยผ่านการฝึกอบรมขั้นสูงในการเอาตัวรอดครับ เราสมมุติสถานการณ์ขึ้นมาโดยคุยกับเขาว่าเขาอยากท้าทายอะไรตัวเองครับ จึงเป็นที่มาของโจทย์นี้ครับลองเดานะครับลองเดานะครับ อันนี้โบเป็นคนเสนอด้วยนะครับ จริงๆ แล้วทีมงานบอกโอ้มันเสี่ยงไปไหมโบเดี๋ยวโบเสนอเองเลยครับ กรรมการลองเดาโจทย์นะครับว่าเขาอยากจะท้าอะไรครับ โดนมัดแล้วโดน โดน ลง มัด น้ำ แล้ว เหร โด อน ถาม โย จริง นเงี้ยเหรอ ต้องการเดาโจทย์กันครับนี่คือเขาอยากจะให้เราท้าอะไรเขา แกะเหรอ แกะเชือกให้ได้ในน้ำเนี่ย คุณก็ว่าแกะเชือกในน้ำนะครับ โยนลงน้ำปุ๊บก็กระจมอยู่ด้วย แกะด้วย อ่า ถูกไหมครับกั้นหายใจด้วยแกะด้วย ครับ พร้อมกัน ครับพี่หน่อยครับ เขาต้องว่ายน้ำด้วยท่าหนอนเนี่ย ครับ 400 เมตร 400 เมตร โดยไม่ใช้มือ โจทย์ของเราเป็นเรื่องเวลาครับ เราท้าทายเขาว่าไม่ให้แกะเชือกซึ่งมัดมือมัดเท้าอยู่ แล้วพยายามดำรงชีวิตอยู่ในน้ำให้ได้ นานที่สุด ผมไม่ คิ ได้ ดว่า ไม่ได้ให้แกะ คิดว่าเราจะท้าเขาด้วยเวลาเท่าไหร่ ต้องไม่เท่ากับที่เขาเคยท พลิกตัวมานอ ตอน นนั้น หงายได้ไหม เป็นกันเชียง ไม่ได้ครับง่ายไป เหรอ ง่ายไป อืม 60 2 นาทีอะ คุณง้อว่า2 นาทีครับ อันนี้คือลอยตัวได้ว่ายอะไรได้ ได้แต่ว่าห้ามแกะเชือก ห้ามนอนหงายง่ายๆครับ นายก้มก็วิ่งว่ายไปเรื่อยๆ อะไรว่าไป ครับ ห้าไหมครับ ตัวว่า 5 พี่หอยครับ จริงๆผมว่านายกว่านั้นผมว่าได้ 4 นาที 45 นี่คืออยากชนะ ครับ อยากชนะนะ ครับ เอาใกล้เคียงคืออยู่ตรงก ใก ลา ล้ ง เคียงดูตรงกลางว่า ลองดูต่อนะครับ ลองดูต่ เผื่อ อ ได้เปรย์อีกสักอัน ลองดูต่อครับ นี่คือความยากครับสระลึกประมาณเท่าไหร่อะโบ สระลึก 5 เมตรครับ สระลึก 5 เมตร โอ้นี่ไปเรื่อยๆ มันกินแรงเหมือนกันนะครับ เนี่ยเห็นไหมครับ ถ้าผมปล่อยอากาศออกจากปอดเนี่ย มันจะดิ่งเลย ใช่ จะจม นี่ถึง ดู ก้น เขาไม่ ส ส ระ น เล ใจ ย อะไร ครับ เลย 5 เมตร อ๋อแล้วเรายังไงอะอ๋อแล้วถีบตัวขึ้นมา ครับ อ๋อนี่คือหลักในการพยายามจะเอาตัวรอดใช่ไหมครับ ใช่ คือ ครับ เอาอากาศเข้าปอด แล้วก็กั้นหายใจอีกทีหนึ่ง คุยอย่างนี้ได้เรื่อยๆ อันนี้คือเราอยู่ในสระไงครับ แต่ถ้า เออ อ อ ยู่ที่อื่นแล้วก็ไม่รู้นะว่าน้ำมันลึกไหม ใช่ใช่ท่านผู้การครับ เนี่ยคือโจทย์ที่เราท้าทายโบ ก็คือให้สามารถเอาตัวรอดในพื้นที่ที่เป็นน้ำรอบตัว แล้วก็ถูกพันธนาการทั้งมือแล้วก็เท้า แต่ความยากของเรื่องราวเนี่ยครับไม่ได้ท้าที่นี่ครับเขาบอกทีมงานว่าที่นี่เขาไม่อยากจะทดสอบ เพราะว่ามันคือสระว่ายน้ำที่เขาสามารถหยั่งตัวลงไปถึงว่ามันลึกเท่าไหร่ เขาอยากให้เราพาเขาไปที่อื่นครับ เราจึงไปที่นี่ครับ ยัง ว้ายทะเลเลยเหรอ ไปท้องทะเลเลยครับ ทะเลความยากคือ 1. น้ำเขาเค็มนะครับ 2. คือเขามีคลื่นครับ กระแสน้ำด้วยครับ และความลึกไม่รู้ว่าลึกเท่าไหร่ครับ ไอ้เทคนิคในการจะหยั่งตัวไปถึงท้องทะเลแล้วถีบขึ้นมานี่ใช้ไม่ได้แล้ว อันตรายครับ มันลึกมากครับ ใช่ครับ วันนั้นเรื่องความปลอดภัยนะครับ เราได้เจ้าหน้าที่ผู้เชี่ยวชาญนะครับ เป็นพี่ๆหน่วยซิลมาช่วยนะครับ ดูแลเรื่องความปลอดภัยครับ โจทย์เดียวกันนะครับ พันธนาการมือและเท้า ไปอยู่กลางทะเลที่มีคลื่นลมมีกระแสน้ำคิดว่าโจทย์รายการจะท้าเขากี่นาทีครับเอาเป็นพวกเราจำลองตัวเรานะ โจทย์เดียวกันนะ พันธนาการทั้งแขนและขา อะครูให้3อะฮะถ้า ค ตัว รูว่า3 นาทีนะ ครูว่าสาม เรา3 นาทีเรารอด ผม โตได้สักกี่นาทีครับ ผมว่สักสัก 4-5 นาทีถ้า 4-5 นาทีนะ ได้ พี่หน่อยครับ ได้อยู่ ผมไม่เล่น ไม่เล่น ฉลา ผ ด มกลัว ผมกลัว ผมช็อกตั้งแต่ก่อนลงเลย จริงๆ การ ทีม จัด งานก็ต่อรองเพราะว่าทำไมต้องไปทะเลใช่ไหม ครับ ทีมงานถามว่าทำไมต้องไปทะเลเขาบอกว่าเขาอยากไปทะเล ครับ เขาอยากท้าทายทดสอบอะไรบางอย่างเกี่ยวกับทักษะที่เขามี ท้าทายตัวเองนะครับ ท้าทายตัวเองนะครับแล้วถ้าเราท้าเขาล่ะครับ กี่นาทีเหมาะสมที่จะเห็นความเก่งเขา ทะเล 5 นา ด้ ที วย พี่หน่อยว่า ถ้าครูประเมินตัวเองว่า ผม 3 ว่า 6อะ 5 ให้ 6 ผมว่าเขาเกิน 5 เพราะว่าถ้าเกิด 5 ผมคิดว่าน่าจะเขาแข็งแรงมากอะ ครับ ผมว่าให้ 7 นาทีขึ้น 7 นาทีขึ้น สิ่งที่เขาบอกกับทีมงานคือเขาบอกว่าเขาอยากอยู่ในน้ำเนี่ย3 ชั่วโมง ใช่ไหม แล้วคิดว่าพวกเรายอมไหมไม่ ไม่ยอมนะ ทีมงานบอกไม่เอา ไม่เอา เราบอกว่าชั่วโมงหนึ่งก็พอแล้ว
คือเขาขอ 3 ชั่วโมงเราบอกไม่ครับ ผมขอชั่วโมงเดียวเพราะว่าสำหรับเรา 1 ชั่วโมงก็ ก็ อัจ เยอะ ฉริยะ มาก เกินร้อยแล้ว เปื่อยแล้ว ใช่ไหมครับ 1 ชั่วโมงก็ถือว่ายากแล้ว ดังนั้นโจทย์เนี่ยครับเราท้าทายที่ 1 ชั่วโมงดูความเข้าใจ ว่าเขาเอาตัวรอดอย่างไรในสถานการณ์แบบนี้ทีมงานครับชม มี ต่อ ค ครับ ลื่นด้วยนะ คลื่นนะโอ้โหแต่ว่าธรรมชาติบ้านเราสวยจริง ๆ นะครับ สวยครับ สวยจริง ๆ ครับ วันนี้ก็ได้รับเกียรติจากมนุษย์กบนะครับหรือว่าหน่วยซิลมาเป็นเซฟตี้ให้ปลอดภัยแน่นอน แบบนี้โบสบายใจครับทุกคน เรื่องความ โ ปลอดภัยมีพี่ ๆ มาช่วยนะครับ ขอบคุณพี่ ๆ หน่วยซิลมากเลยครับ อันนี้ดูแล้วพี่ๆเขามัดแน่นมากเลยนะ ไม่รู้โกรธอะไรโบ้หรือเปล่า พร้อมครับ ภารกิจคือทำให้ได้ 1 ชั่วโมง โอ้น้อยไปครับ ขอ3 วันได้ไหมครับ เอา1 ชั่วโมงพอครับวันนี้ ครับ1 ชั่วโมงครับ พร้อมไหมฮะ พร้อมครับ ถ้าพร้อมแล้วเดี๋ยวผมจะกดนาฬิกานะครับ ครับผม โอเค 3 2 1 หลักเลยครับ ไป ไปแล้วครับ เนี่ยเป็นผมก็ล่วงไปตั้งแต่ตรงนี้แล้วครับ คือที่ต้องใส่แว่นอ่ะเพราะว่าน้ำทะเลมันเค็มนะครับ ถ้าเราลืมตานานๆนะครับ จริง อันตราย นี่คุณใช้เทคนิคยังไงในการลอยตัว แล้วก็กระดึบเหมือนหนอนนะครับ แล้วก็อีกหนึ่งอย่างที่สำคัญที่สุดเลยคือ ควบคุมการหายใจ อ่า ครับ มันเข้าหูเข้าจมูกบ้างไหมครับ จมูกไม่เข้าเพราะว่าเราใส่แว่น อ่า นะครับ แต่ปากอะเข้าอยู่แล้ว อ๋อใช่เพราะเขาครอบจมูกเราอยู่ ครับ อ๋อนี่มันเหมือนกับคุณดิ้นรนอยู่ทุกๆ ไม่กี่วินาทีคุณก็ต้องพ่นลมออกมา อันนี้คือยังไม่ได้ดิ้นรนอะไรเยอะนะครับ เดี๋ยวต้องดูไปเรื่อยๆก่อน อ๋อนี่ถือว่ายังสบายเลย นี่ยังสบายอยู่ครับ คือความยากอีกหนึ่งอย่างนะครับ คือพอทีมงานบอกว่าโบต้องอยู่แค่ตรงนี้นะ ทีเนี้ยมันก็เริ่มยากแล้วครับทีเนี้ย เพราะเราไม่อยากให้เขาไปไกลครับ เราเป็นห่วงเรื่องความปลอดภัย ครับ ว่า ถ้าไปเรื่อยๆเนี่ยเราควบคุมสถานการณ์ไม่ได้ อันนี้ลองดูครับ ลองปล่อยตัวลงไปดู ว่าจะถึงไหม โอ้ไม่ถึงครับ ไม่ถึงนะครับพี่ซุปครับ มันลึก แสดงว่าเทคนิคตรงนี้ใช้ไม่ได้แล้ว ขึ้นมาอีกนะ คือต้องมีสติมากๆเลย คุณประเมินว่ามันลึกเท่าไหร่ครับ ลึกน่าจะมี 10 เมตรน่าจะได้ โอ้ถ้า 10 เมตรไม่ควรลงไปข้างล่างครับ แรงดันเพิ่มขึ้นเยอะมาก เวลานี้เราฟาสต์สปีด 20 เท่าเลยนะครับ ผมคงไม่ต้องบอกท่านผู้ชมทางบ้านว่าห้ามเรียนแบบนะครับ ไม่ควรทำเด็ดขาดครับ ใช่ค มั รับ ดมือมัดเท้าลงน้ำแบบนี้ไม่ควรทำนะครับ นี่คือความสามารถพิเศษค นี่ รับ เรามีพี่หน่วยซิลคอยดูแลด้วย ใช่ครับ ความปลอดภัยดูแลโอ้โหมีไปกี่ท่านครับวันนั้น โอ้หน่วยซิลไปหลายท่านเลยครับเรือ2 ลำครับ ครับ ตอนที่เราถ่ายเนี่ยมันเป็นช่วงเย็น ทีเนี้ยน้ำมันลง พอน้ำลงอ่ะ มันดูด มันกระแสน้ำจะพัดไหลออกไป เออ เหมือนแม่น้ำอะครับ มันคือจะดูดเราออกไป ใช่ครับ จาก น้ำ พื้นที่นั้น ทะเลจะไหลเวลา แสดงว่า น้ำ เราเริ่มจะต้านกับแรงน้ำด้วย ใช่ครับ นี่เริ่มมีความลำบากแล้ว โบครับ ผ่านมาแล้ว 35 นาที เป็นไงบ้างครับตอนนี้ โอ้โห ตอนนี้ก็มีกระแสน้ำนะครับ ก็ต้องว่ายสู้กระแสน้ำเพราะว่าต้องอยู่ตรงนี้ ถ้าไม่ว่ายเดี๋ยวมันก็จะหลุดไปนู่นเลยครับลงทะเลไปนู่นแหละ ก็ถือว่าตึงๆอยู่ ตึงๆอยู่ครับ สมมติถ้าพี่ให้โจทย์นี้จริง ๆ นะ มีความปลอดภัยเต็มที่เลยนะ มีคนดูแลเต็มที่ไม่มีทางจมนะครับ มีออกซิเจนอยู่ข้างๆเลย ครับ โบอยู่ได้นานที่สุดเท่าไหร่ เอาแบบใจเราคิดนะ วันหนึ่งน่าจะได้ 24 ชั่วโมง นี่คือมันไม่ได้ใช้แรงอะไรเยอะนะครับ ไม่ได้ใช้แรงเยอะ ถ้าผ่านการฝึกมาแล้วเรารู้เทคนิคอะครับ มันก็จะไม่ค่อยเหนื่อย อีก 10 นาทีโบอีก 10 จะ นา เข้า ที 1 ชั่วโมงแล้วนะครับ เนี่ยครับ ถ้าผมอยู่เฉยๆใช่ไหมครับ กระแสน้ำจะพัดผมไปข้างหลัง ครับ ผมก็ต้องว่าย ต้อง ท อ ว อน ก มา แรงว่า ใช่ ทว ครั น บ อีก เนี่ยจะพัดไปใช่ไหมฮะ ใช่ครับ เย ตอนแรก เห็ ผมจะกะชิวๆเลยนะกะจะชิวๆโอ้โห ช่วงแรกๆอะชิวได้ พอหลังๆมาปุ๊บมีกระแสน้ำลงทีนี้ก็ยากแล้วทีเนี้ยครับ นี่จะเข้าใกล้โจทย์ของเรา 1 ชั่วโมงแล้วครับ อีก 1 นาที 10 วิ 9 8 7 6 5 4 3 2 1 1 ชั่วโมงครับ ครบ 1 ชั่วโมงครับภารกิจสำเร็จครับ ไม่จบแค่นี้ครับ เดี๋ยวทีมงานใช้อีก 1 โจทย์ครับ ครบ 1 ชั่วโมง เชือกที่พันธนาการเขาอยู่ครับ ให้เขาหาทาง
คลายพันธนาการนั้นด้วยตัวเอง ไม่มีคนช่วยดูว่าเขาทำยังไงทีมงานครับไปต่อครับ ภารกิจยังไม่จบครับโบ ฮะ ภารกิจยังไม่จบ แกเชือก อ่ะ แกเชือกตัวเอง โอ้ อันนี้อยู่ๆทีมงานก็บอกว่าแกะเชือกอะครับ ผมก็ตกใจอยู่นะตอนนั้นนะคือแบบโอ้โหให้แกะเชือก ไหว ด้วย ไหมโบไหวไหม ตรงขานะครับ ทีมงานถ่ายไม่ทันเพราะว่าแป๊บเดียวเขาแกะได้แล้ว ออกแล้วขาออกแล้ว จริงเหรอ ใช่จับเชือกเลยแล้วมันจมน้ เวลาโดนน้ำมันคลายตัวไหมหรือไม่เกี่ยว เชือกเหรอครับ ครับ ไม่ครับยิ่งแน่นครับเชือกอะครับ เลอ อยู่ในน้ำอะครับยิ่งแน่นครับเชือก โอ้คุณนี่แจ็ค โอ้โห บาวเวอร์มาก โอ้โหที่ตรงนี้ค่อย โอ้โห ๆค่อยๆแกะป เหมื ม อน ออก หนั มาง นะครับ อ่ะ นี่ถ้าเจอปมพี่หอยคุณแกะไม่ออกง่ายแบบนี้นะ ต้องลองดูครับ เงื่อนพี่เลนของแกครับ บอกเลยพี่เอานั้นน่าจะไม่ออกเลยครับ ภารกิจวันนี้เป็นไงบ้างโบ ำสนุกมากครับ ดูรอยครับ เด็ดไปเด็ด ดูรอยมือครับ ที่เชือกมัด หนึ่งครับมัดแน่นมาก มัดจนเนื้อเป็นรอยเว้าเลยครับ ภารกิจเอาตัวรอดจากการพัฒนาการใต้น้ำ1 ชั่วโมง โจทย์นี้โบผ่านครับ ยอด ผมต้องบอกว่านี่คือผลผลิตจากการฝึกของทหารไทย ครับ ถูกไหมครับ สร้างชายคนนี้ขึ้นมาพี่ซุปมั่นใจว่าสิ่งที่โบทำได้ มีพี่ๆทหารอีกหลายคนทำได้ ทำได้ครับ เพราะว่ามันคือหลักสูตรเดียวกันนะครับ ที่สอนให้เขารู้หลักเทคนิคทักษะการเอาตัวรอด แล้วก็มีร่างกายที่แข็งแรง แล้วก็มีหัวใจที่แข็งแกร่ง ครับ ตรงเนี้ยครับโบได้อะไรจากการฝึกเรียนรู้มาในการที่เราเป็นทหาร เป็นทหารใช่ไหมครับ ใช่ครับ โอ้โหแต่ก่อนนี่ตอนยังไม่เป็นทหารเนี่ยเราก็เละเทะนิดนึงนะครับ แต่พอเป็นทหารแล้วโอ้เราได้เรื่องระเบียบวินัย ร่างกายแข็งแรง ครับ ใช่ไหมครับ รู้ผิดชอบชั่วดี ครับ คือสังคมทหารเป็นสังคมที่กว้างมากนะผมถึ ค ง รับ บอกว่าผมยังรักในและศรัทธาในอาชีพนี้อยู่นะ ครับ ใช่ครับมันได้คือกว่าจะสร้างผมมาได้เนี่ยก็ใช้เวลาเกือบ10 ปีอะครับ อืม ที่พัฒนาตัวเองมาขนาดนี้นะครับ ต้องขอบคุณกรมรบพิเศษที่ 1 พลร่มป่าหวายที่สร้างโบ ที่สร้าง ขึ้นมานะครับ ครับ ขอบคุณโบมากครับ ที่กลางเวทีเลยครับเชิญครับ โบเราเขาต้องย้ำอีกครั้งว่าโจทย์ต่างๆ ที่เราทำวันนี้ ครับ อย่างเช่นโจทย์สุดท้ายเนี่ยไม่ควรทำไม่ควรเรียนแบบ ใช่ครับ คือฝากไปถึงผู้ชมที่อยู่ทางบ้าน น้องๆเยาวชนนะครับ อย่าเอาไปลอกเลียนแบบ ครับ เพราะว่าอย่างโบ้ก็ผ่านการฝึกมา ครับ นะครับมันอันตราย และรายล้อมมีคนดูแลอย่างใกล้ชิด ใช่ครับ อย่างทางบ้านเนี่ยหรือใครจะทำตามไม่ควรทำเด็ดขาดเพราะว่าอันตรายมาก ครับ เสี่ยงถึงชีวิตได้เลย ใช่ครับ ท่านผู้การครับวันนี้เราได้รู้จักกับผู้ชายคนหนึ่งซึ่งครั้งหนึ่งเนี่ยความฝันของเขาอยากเป็นทหารเขาได้เป็นความฝันนั้นแล้วก็คือได้เป็นทหาร แต่ว่าวันนี้เขามีความรักในสิ่งอื่นเขาก็ออกจากทหารมา แต่ว่ายังมีร่างกายที่แข็งแรง แล้วก็มีหัวใจที่เข้มแข็งและรักที่จะช่วยเหลือผู้อื่นครับวันนี้เราได้รู้จักกับโบทั้ง3ท่านรู้สึกยังไงบ้างครับ คือเรารู้สึกถึงความเข้มแข็งแบบของแท้ลูกผู้ชายจริงๆอ่ะที่มันอยู่ในสายเลือดอยู่ในร่างกายอยู่ในหัวใจของโบอ่ะ ครับ คือ DNA ของทหารน่ะ ครับ ถ้ามันฝังลงไปแล้วมันเอาออกไม่ได้หรอก ใช่ครับ มันอยู่ใน DNA อยู่ในร่างกายของเรา มันไม่ใช่แค่ความแข็งแกร่ง มันคือหัวใจด้วย กับอีกอันนึงคือหัวใจที่เราอยากจะชอบช่วยเหลือคนอื่น ครับ อันเนี้ยดูสิคะว่าขณะที่โบไม่ได้เป็นทหารแล้วอะแต่ความที่เราเกิดมาเพื่อรับใช้พี่น้องประชาชนอะ ครับ มันยังอยู่ในหัวใจของโบอยู่เลยอะ ครับ โบไปช่วยผู้คนที่กำลังประสบอุบัติภัยอะไรก็แล้วแต่รวมไปถึงถ้าวันไหนไม่มีอะไรก็ให้ความรู้ให้ทุกคนเอาไปช่วยเหลือตัวเองได้ มันคุ้มชาติเกิดมากอะค่ะสิ่งที่โบทำมามันคือชายชาติทหารจริง ครับ ๆ ไม่ว่าวันนี้เราจะอยู่ในเครื่องแบบทหารหรือไม่ก็ตาม แต่ความเป็นชายชาติทหารที่เขาปลูกฝังมาให้เราแล้วเนี่ยมันสร้างประโยชน์ให้กับพวกเราพี่น้องชาวไทยทุกคนจากการเป็นโบจริงๆค่ะมีความสุขมากที่ได้เจอโบวันนี้ค่ะก็ขอให้ทำสิ่งนี้ต่อไปนะคะขอให้สร้างประโยชน์ไม่ว่าจะเป็นทางออนไลน์หรือช่วยเหลือผู้คนให้สมกับความเป็นชายชาติทหารที่อยู่ในหัวใจของโบตลอดไปนะคะ ขอบคุณค่ะ ขอบคุณครับ ดีใจที่ได้เจอโบนะครับ แล้วก็ดีใจที่ได้มีเพจของ Rambo พาลุย เพราะว่าผมว่าคอนเทนต์เนี่ยมันเป็นคอนเทนต์ที่สำคัญ คอนเทนต์น่ะมันเป็นบทเรียนให้กับทุกคนที่ควรจะรู้อะแล้วผมคิดว่าวันนี้ที่ชอบมากคือสิ่งที่โบพูดอะมันดีนะ เพราะว่าวัยนี้มันเป็นยุคของทุกคนอยากเป็นคอนเทนต์ครีเอเตอร์แต่ทุกคนยังหาจุดของตัวเองไม่เจอ เหมือนที่โบบอกแล้วพอ ครับ โบหาตัวเองเจอปุ๊บมันเหมือนปล่อยปลาลงน้ำเหมือนปล่อยโบลงน้ำอะ
มันเป็นสิ่งที่เราถนัดอะแล้วคนดูก็รับรู้ได้ว่ามันมีความสุข แล้วพอมันเป็นประโยชน์ให้กับคนดูพวกมันยิ่งดีกันไปใหญ่ ขอให้ประสบความสำเร็จกับการทำลัมโบ้พาลุยนะครับจะติดตาม ขอบ ครับ คุณครับ ผู้การครับสิ่งหนึ่งที่อยู่ในหัวใจของเขาก็คือถ้าเป็นไปได้และมีโอกาสเขาอยากช่วยเหลือผู้คนครับเหมือนเหตุการณ์อุทกภัยที่เพิ่งเกิดมาที่ภาคเหนือของบ้านเรานะครับดังนั้นเนี่ยเขาพบว่าตอนนี้ถ้ามีอุปกรณ์ช่วยดำน้ำเนี่ยจะมีประโยชน์มากเวลาที่มีคนเดือดร้อนครับที่มารายการวันนี้ครับเขาอยากของงบประมาณในส่วนนี้ครับทั้ง3ท่านครับ คุณโบครับ คุณนี่สุดมาก ๆ แล้วผมเชื่อว่าสิ่งที่คุณทำคอนเทนต์มันไม่ใช่แค่คอนเทนต์ มันคือหัวใจที่อยากจะช่วยคน ขอบคุณมาก ๆ ทำต่อไปครับ พวกเรา 3 คนให้ผ่านครับ ขอบคุณครับ พวกครับพี่ซุปบอกเล่าเรื่องราวทักษะความสามารถของเราเรื่องราวชีวิตรวมถึงเรื่องราวความฝันของโบ ครับ ให้ผู้ใหญ่ King Power ทราบท่านทราบแล้วว่าอะไรคือความฝันของโบ ครับ ความฝันในการช่วยเหลือผู้อื่น ไม่ใช่ปัญหาครับทาง King Power ขอมอบงบประมาณผ่านโบไปซื้ออุปกรณ์ในการดำน้ำนะครับ ครับ 40,000 บาทจาก King Power ค ข รั อบบ คุณมากครับโอ้ดีใจเลยครับ โบครับในวันที่เราทำความฝันได้สำเร็จนะพี่ซุปเชื่อว่าโบมีความรู้สึกที่อยากจะสื่อสาร ครับ เราอยากจะพูดกับใครที่สุด อยากจะพูดกับพี่น้องที่ชมอยู่ทางบ้าน พูดผ่านกล้องนี้ได้เลยครับ ครับ เชิญ มีหลายกรณีครับ กรณีที่1นะครับที่ผมไปได้ช่วยน้ำท่วมที่เชียงใหม่ อยากจะให้ผู้นำชุมชนหรือว่าชาวบ้านมาช่วยพี่ๆเขาไม่รู้นะครับว่าซอยไหนเป็นยังไง เพราะว่าน้ำมันท่วมอยู่นะครับเรื่องที่ 2 คือไม่ได้มีแค่โบ้พาลุยนะครับ ครับ มีพี่ๆอีกหลายๆท่านที่เขาเสียสละที่เขาไปแบบไม่มีผลประโยชน์ ครับ ไปด้วยใจ ครับ ช่วยด้วยใจ ครับ ยังมีกลุ่มคนพวกนี้อีกเยอะแยะมากมายในประเทศไทยนี้ครับ ใช่ครับพี่ซุปเห็นด้วยครับ ครับ และอยากถือโอกาสนี้นะครับขอบคุณ ครับ พี่ๆอาสาสมัคร ครับ กู้ภัยทหารตำรวจหลายๆท่านที่ช่วยเหลือผู้ที่ประสบภัยเดือดร้อนทุกครั้ง ครับ ที่เขามีโอกาส ครับ ขอขอบคุณผ่านโบไปถึงพี่ๆทุกคนด้วย ครับ ขอบคุณมากที่มารายการวันนี้นะครับ ครับ อัจฉริยะเกินร้อยของเรานะครับลัมโบพาลุยครับขอบคุณมากที่มารายการครับ ครับขอบคุณ โบ ครับขอบคุณทุกคนครับ ขอบคุณครับโบครับขอบคุณครับพลังเขาเยอะ เยอะมาก พลังเขาเยอะมากพลังเขาเยอะมาก ยังช่วยคนได้อีกเยอะ แต่ผมบอกกันแล้วนะไม่เอาแล้วนะคอนเทนต์น่ากลัวคอนเทนต์เสี่ยงคือบางทีเขาผมว่ามันจะมีความยากอย่างหนึ่งพอทำสิ่งเนี้ยพอคอนเทนต์ต่อไปแล้วอยากจะยากขึ้น มันต้องเหนือขึ้น อยากจะท้าทายขึ้นแล้วบางทีมันดูเสี่ยงเกินไปแต่บอกคุยกับเขาแล้วเขาบอกไม่ทำแล้ว คุณหมอดุ หมอดุห้ามทำห้ามทำแล้ววันเด็กปีนี้ซุปเปอร์จิ๋วจัดงานยิ่งใหญ่ครับ พบกับโชว์สุดพิเศษจากพี่ๆซุปเปอร์เดรดและเพื่อนๆซุปเปอร์เทนรวมถึงกิจกรรมและเกมต่างๆ มากมายนะครับ ภายใต้คอนเซปต์ของเราครับซุปเปอร์คิดลิมปิกเกมทักษะแห่งโลกอนาคตครับ นี่คือเหรียญซุปเปอร์คิดลิมปิกครับ เกมทักษะแห่งโลกอนาคต เราเตรียมไว้แจกน้องๆนะครับวันละ 4,000 เหรียญนะครับ 11 และ 12 มกราคมนี้พบกันที่เซ็นทรัลเวิลด์ทุกกิจกรรมฟรีตลอดงานครับมาร่วมสนุกกันเยอะๆนะครับ สำหรับใครที่ยังไม่ได้กด subscribe นะครับ อย่าลืมไปกดพร้อมกระดิ่งนะครับ จะได้ไม่พลาดเรื่องราวดีๆในคลิปถัดไปครับ